สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กช็อกโกแลตค่ะสูตรเค้กช็อกโกแลตเนยสดเนื้อนุ่มหอมช็อกโกแลตรสชาติเข้มข้นไม่หวานมากเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการเตรียมพิมพ์เค้กก่อนค่ะใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด 20 คูณ 10 คูณ 7.5 เซนทาเนยให้ทั่วพิมพ์ทั้งด้านล่างและด้านข้างจากนั้นโรยแป้งเค้กแล้วก็กลิ้งให้ทั่วพิมพ์เคาะแป้งส่วนเกินออกจากนั้นเราก็จะพักพิมพ์เค้กนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปมาเตรียมแป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้นมผงแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะนมผงสำหรับทำเบเกอรี่นะคะไม่ใช่นมผงที่ชงให้เด็กทานจากนั้นก็นำแป้งไปร่อนค่ะร่อนแป้งเค้กเสร็จแล้วก็พักส่วนของแป้งไว้ก่อนต่อไปเราก็จะมาตีเนยกันค่ะวันนี้ใช้เป็นเนยเค็มค่ะเป็นเนยอุณหภูมิห้องไม่อ่อนแล้วก็ไม่แข็งเกินไปจากนั้นค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีเนยให้อ่อนแล้วก็กระจายตัวตีเนยจนอ่อนนุ่มแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายและเกลือค่ะจากใช้เป็นเนยเค็มใส่เกลือไป1/8 ช้อนชาถ้าเพื่อนๆใช้เนยจืดแนะนำให้ใส่เกลือประมาณ1/2 ช้อนชาค่ะจากนั้นตีส่วนผสมด้วยความเร็วปานกลางให้เนยและน้ำตาลเข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะต่อไปเราจะใส่ไข่ค่ะเราจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองโดยตอกลงไปทีละ1ฟองแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ไข่อีก1ฟองพร้อมกับกลิ่นวานิลาค่ะหรือจะใส่เป็นกลิ่นช็อกโกแลตก็ได้ค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะต่อไปเราก็จะใส่เป็นแป้งโดยเราจะใส่แป้งสลับกับนมสดค่ะใส่แป้ง3ครั้งสลับกับใส่นมสด2ครั้งโดยแป้งที่เราร่อนไว้ในขั้นตอนแรกแจ็คจะร่อนลงไปในชามผสมอีกรอบนึงค่ะจากนั้นก็ใช้ไม้พายคนแป้งและส่วนผสมของเนยให้เข้ากันค่ะเมื่อคนจนเข้ากันดีก็ใส่นมสดลงไปครั้งที่1เลยค่ะนมสดที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปครึ่งนึงก่อนค่ะจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะต่อไปเราก็จะใส่แป้งครั้งที่2ค่ะร่อนแป้งลงไปครั้งที่2จากนั้นก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปก็ใส่นมสดที่เหลือลงไปเลยค่ะแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดร่อนแป้งที่เหลือลงไปทั้งหมดแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นก็ตีต่อโดยเปิดสปีดความเร็วกลางเมื่อตีจนเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมถ้าเห็นว่าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็นำไปใส่พิมพ์เค้กที่เราเตรียมไว้เลยค่ะสูตรนี้ใส่ได้ทั้งหมดเลยจากนั้นก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์แล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นค่ะจะท็อปปิ้งด้านบนด้วยช็อกโกแลตชิพและอัลมอนด์สไลซ์เพื่อนๆอยากใส่อะไรก็ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ
ร็จแล้วก็นำเข้าอบกันเลยค่ะอบที่อุณหภูมิ170องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาประมาณ40นาทีเมื่อครบเวลาก็ลองเปิดเตาใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นก็นำเค้กออกจากเตาพักเขาไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นแล้วก็นำออกจากพิมพ์จะนำไปแรปแช่เย็นก่อนนำมาทานก็จะอร่อยยิ่งขึ้นค่ะเค้กช็อกโกแลตบัตเตอร์สูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยรสชาติเข้มข้นด้วยช็อกโกแลตหวานน้อยใครชอบทานบัตเตอร์เค้กหรือว่าเค้กช็อกโกแลตลองทำสูตรนี้ดูนะคะหอมอร่อยทำง่ายมากๆด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ